สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับสาวบุญพาเพื่อนอีกแล้วเนาะจ้ะวันนี้สาวบุญพาเพื่อนเสียมาตำแตงตำรวมใส่หอยแข้งใส่กุ้งใส่หมูย่อแล้วก็ใส่ตีนไก่นะจ้ะใส่พริกลงไปได้นะจ้ะพริกแห้ง5 เม็ดพริกดิบ10 เม็ดเป็น15 เม็ดกระเทียม3 กีบตำเลยจ้ะใส่แตงลงไปได้นะจ้ามะเขือเทศมะนาวใส่น้ำปลาใส่ผงนัวน้ำปลาเด็กน้ำตาลไก่บดเดียวใส่หอยแครงใส่กุ้งใส่หมูยอ
Dub